มาแปลงร่างเป็นแมวแว่นแล้วผจญภัยไปในเกาะสุดน่ารักกันในเกมนี้เราจะได้รับบทเป็นน้องแมวที่มีคุณปู่เป็นยอดนักผจญภัยในอดีตแต่ตอนนี้ความทรงจำของคุณปู่ก็กำลังจะเลือนหายไปเราจึงต้องออกเดินทางไปในสถานที่แห่งความทรงจำทำภารกิจกอบกู้ความทรงจำดีๆของคุณปู่ให้กลับคืนมาอีกครั้งถึงเราจะต้องออกเดินทางเพียงลำพังแต่ระหว่างทางเราก็จะได้เจอกับมิตรภาพดีๆมากมายได้ทำกิจกรรมพักผ่อนได้ทำฟาร์มแล้วก็ได้แต่งตัวเล่นด้วยนะใครที่ชอบเกมชิลๆภาพน่ารักก็แนะนำเกมนี้เลยมาเป็นน้องแมวแว่นสุดน่ารักกัน